ต้องแกล้งตายเพื่อเอาชีวิตรอดคุณผู้ชมดูคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็มีน้องหมาอยู่2ตัวนะครับตัวหนึ่งเป็นพิบูอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นหมาบ้านนะครับธรรมดาและเจ้าตัวหมาบ้านธรรมดานี้เองมันแกล้งตายนะครับทุกคนดูนะครับมันแกล้งตายมันไม่ขยับขยื่นเลยนะครับขนาดหมาพิบูลากมันยังเฉยนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจกับชาวบ้านมาช่วยเอาพี่บูออกจากหมาบ้านธรรมดานะครับตัวนี้คลิปนี้เป็นคลิปของต่างประเทศนะครับไม่ใช่คลิปประเทศไทยนะครับขนาดเจ้าหน้าที่มาลากมันไปมันยังจะไม่ยอมนะครับมันยังจะกลับมากัดอีกนะครับทุกคนสังเกตเจ้าหมาขาวนะครับพอเจ้าพี่บูไปมันลุกขึ้นทันทีนะครับแล้วก็วิ่งเลยนะครับโอ้โหมันฉลาดจริงๆนะครับรู้จักวิธีเอาตัวรอดDi buhi na na ron. Uy, salamat. Huy, nabuhi na gadyo tayo siya. Huy, nagpapatay-patay.